me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. สวัสดีครับแท็กโมโตโมเมนต์นะครับวันนี้พวกเรามาทดสอบTriumph Speed Triple รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นรุ่น 1,200 RS และ 1,200 RR นะครับเกี่ยวกับตัว 1,200 RS ก่อนซึ่งเป็นโมเดล Naked นะครับซึ่งตามไลน์อัพของTriumph นะครับ Speed Triple เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ปี 2005 นะครับก็ลักษณะไฟของเขาคือจะเป็นไฟคล้ายๆตามแมลงวันอย่างนี้นะครับก็คือเป็นจุดเด่นของ Triumph รุ่นนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับสำหรับตัว Speed Triple 1,200 RS ตัวใหม่เนี้ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,160 ซีซีนะครับ180 แรงม้านะครับซึ่งจูนมาใหม่คือทั้งแรงม้าแล้วก็ทอร์กเนี่ยเพิ่มขึ้นในเกือบในทุกย่านดีกว่าเรียกว่าในทุกย่านความเร็วนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Quick Shifter นะครับ Cornering ABS นะครับเบรก Brembo Styrima ซึ่งเป็นเบรกตัวท็อปนะครับ Choke Up Erlin นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่าสำหรับตัว Speed Triple 1,200 RS นะครับจะเป็นระบบปรับมือนะครับแต่เป็น fully adjust นะครับคือปรับได้ทุกอย่างไม่ว่า preload rebound compression นะครับด้านหลังก็เป็นโชคเออร์ลินเหมือนกันปรับมือเหมือนกันสำหรับรูปทรงนะครับของ Street Triple 1,200 RS กับ 1,200 RR นะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ 1,200 RS เนี่ยเป็นรูปแบบดั้งเดิมของ Triumph Speed Triple นะครับซึ่งเป็นแบบ Naked ในส่วนด้านหน้าจะเห็นว่าแฮนด์ของ Street Triple RS เนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าแฮนด์ของ Street Triple RR ซึ่งแฮนด์ของ Street Triple RR เนี่ยจะเป็นแบบ Clip On นะครับจะเป็นคล้ายๆรถเป็นแบบรถสปอร์ตจะงุ้มลงในส่วนของเชฟของถังน้ำมันและเบาะนั่งจะคล้ายคลึงกันนะครับความแตกต่างหลักๆคืออยู่ในส่วนแฮนด์แล้วก็แฟลิ่งด้านหน้านะครับส่วน Speed Triple RR จะมาในรูปแบบของแฟลิ่งแบบคาเฟ่เลเซอร์รูปแบบจะเป็นแนวสปอร์ตคาเฟ่เลเซอร์นะครับทีนี้จากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับที่มีความแตกต่างกันเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ all new ใหม่เลยของ Triumph Speed Triple นะครับเพิ่มความจุซีซีมาจาก 1,050 ซีซีมาเป็น 1,160 ซีซีนะครับเป็น3สูบนะครับ12 วาล์วเหมือนเดิมนะครับซึ่งจุดเด่นของ Triumph 3 สูบเนี่ยก็คือความเนียนการส่งผ่านทอร์กที่เรียบเนียนควบคุมง่ายระบบระบายความร้อนเป็นแบบน้ำแล้วก็ระบบเกียร์มีAssist และ Slipper Clutch พร้อมกับ Quick Shifter ทั้ง Up และ Down เครื่องยนต์2ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนกันคือมีแรงม้าประมาณ180แรงม้าเหมือนกันนะครับซึ่งถือว่าแรงมากเมื่อมาประกบกับรูปทรงการดีไซน์ใหม่นะครับอย่างที่บอกไปแล้วรูปทรงอันนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปมากจาก Street Triple รุ่นก่อนหน้านี้คือรูปทรงจะเพรียวบางขึ้นแล้วก็น้ำหนักเบาขึ้นตอนนี้สำหรับโมเดล Naked นะครับมีน้ำหนักเบาเพียง198กิโลกรัมซึ่งถือว่าเบามากนะครับกับแรงม้าที่หิ้วมา180แรงม้าเรียกได้ว่าทั้งเบาทั้งแรงส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวSpeed Triple RR นะครับก็คือไม่หนีกันนะครับอยู่ในย่านแถว200ทีนี้มาถึงส่วนช่วงล่างนะครับต้องบอกว่า Street Triple ในเจเนอเรชันนี้นะครับให้ช่วงล่างมาเป็นสเปคเทพนะครับแต่มีความแตกต่างกันคือสำหรับในตัว Nakedช่วงล่างจะเป็นเออร์ลินทั้งหน้าหลังนะครับแต่สำหรับตัว Naked เนี่ยจะเป็นเออร์ลินแบบปรับมือนะครับซึ่งไม่ว่าจะหลังเนี่ยก็คือปรับได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น preload compression rebound นะครับสำหรับสเปคคือก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นสเปคตัวท็อปของเออร์ลินเลยนะครับโชคอัพกระบอกทองแกนสีทองนะครับหรูหราสวยงามนะครับด้านหลังเองก็เหมือนกันเป็นเออร์ลินมีกระปุกแก๊สสีทองสวยงามนะครับในตัว Speed Triple 1,200 RR นะครับอันนี้จะพิเศษหน่อยคือมากับเออร์ลินปรับ
กึ่งไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้คือช่วงล่างต้องบอกได้เลยว่าเท่าที่ลองขี่มาเนี่ยคือเด็ดมากเพราะว่ามันอัดแอปตามการขับขี่และการเข้าโค้งนะครับลินรุ่นนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยคือจะปรับไฟฟ้าเราสามารถปรับเองหรือว่าจะปรับให้มันทำงานแบบ Semi Active Auto ก็ได้ตามการขับขี่นะครับโดยจุดเด่นของมันคือถ้าเราปรับให้มันออโต้เนี่ยคือมันจะอัดแอปตามจังหวะเบรกเข้าโค้งแล้วก็เร่งนะครับคือค่าคอมเพรสชันค่ารีบาวเนี่ยจะถูกปรับอยู่ตลอดเวลาทำให้รถค่อนข้างมีความเสถียรมากกว่าแล้วก็ตอบสนองเป็นวงกว้างมากกว่าการปรับมือของ Speed Triple RS นะครับซึ่งเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเจ้า Speed Triple RR นะครับที่มาพร้อมกับช่วงล่างลินปรับไฟฟ้าทั้งหน้าทั้งหลังมาดูในส่วนของล้อและยางนะครับสำหรับ Speed Triple RS นะครับซึ่งเป็นตัว Naked นะครับยางที่ให้มาในด้านหน้าจะเป็นMessler Latex RR นะครับขนาด120นะครับทับ70นะครับโดยล้อขอบจะที่ให้มาเป็นขนาด17ตามสมัยนิยมนะครับส่วนในด้านหลังจะเป็นMessler Latex RR เหมือนกันนะครับขนาด190นะครับซีรีส์จะต่ำหน่อยคือซีรีส์55นะครับขนาด17เหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับยางตัวนี้เท่าที่ลองขี่นะครับกับสนามช้างเนี่ยก็คือฟีลลิ่งถือว่าดีมากคือน่าจะเป็นยางที่ตอบสนองเอามาขี่ track day ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันก็คิดว่าน่าจะทนทานในระดับหนึ่งนะครับส่วนต่อไปคือสำหรับเจ้า Speed Street Triple 1200 RR สำหรับรุ่นนี้ยางที่ให้มาจะเป็นซีรีส์ตัวท็อปของ Pirelli เลยนั่นก็คือ Pirelli Diabo Super Corsa SP V3 นะครับโดยด้านหน้าและหลังที่ให้มาก็เท่ากับตัว Naked คือ120/70ส่วนในด้านหลังคือ170/55ก็คือสำหรับฟีลลิ่งของยางตัวนี้เนื่องจากเป็นยางตัวท็อปของ Pirelli เลยนะครับคืออีกนิดเดียวก็จะเข้าไปในเกรดของยางสลิกสำหรับแข่งขันแล้วเพราะฉะนั้นการขับขี่ในสนามเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าหนึบหนับนะครับแต่ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยระยะความทนทานของการขับขี่ในท้องถนนที่อาจจะลดลงต่อมาเป็นเรื่องฟีลลิ่งของการขับขี่นะครับสำหรับ Triumph Speed Triple 1200 RS ในโมเดลตัว Naked นะครับฟีลลิ่งการขับขี่แวบแรกที่สัมผัสได้ก็คือขับขี่ง่ายนะครับด้วยสรีรศาสตร์ที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกคนนะครับตัวรถค่อนข้างเพรียวบางพักเท้าไม่ได้สูงมากตัวแฮนด์กำลังพอดีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาขับขี่ในแวบแรกก็คือคิดว่าสามารถควบคุมได้สะดวกนะครับสำหรับเมื่อเราขี่ออกไปแล้วนะครับถ้าเรามาลองในสนามนะครับต้องบอกว่าด้วยเครื่องยนต์และช่วงล่างระบบเบรกระดับเทพวันนี้ต้องบอกว่าระดับเทพนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นท็อปเกรดหมดไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างลินหรือเบรกเบมโบสไตลิม่านะครับรวมถึงเครื่องยนต์ที่มีความรุนแรงระดับซูเปอร์เนกเก็ตนะครับก็คือทุกอย่างตอบสนองรุนแรงแต่นุ่มนวลตามสไตล์ไทอัมนะครับในเรื่องการเข้าโค้งเราต้องบอกว่าขอแบ่งเป็น3ช่วงแล้วกันในช่วงเบรกก่อนที่จะเข้าโค้ง Brembo Stylima ตัวนี้คือต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปของ Brembo และการไล่น้ำหนักเบรกเรียกได้ว่าดีมากนะครับคือถ้าคนขี่เก่งๆสามารถลดความเร็วจาก220-250ลงเหลือ50ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วและนุ่มนวลซึ่งการเบรกหนักๆก็ถูกซัพพอร์ตโดยลินด้านหน้านะครับซึ่งถือว่าเสถียรมากนะครับในส่วนของช่วงล่างด้านหลังก็คือจากที่ได้ลองเข้าโค้งนะครับจากจังหวะที่เราเบรกแล้วเข้าโค้งเราจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสเตเบิลพอสมควรนะครับด้วยแรงยึดเกาะทางกลไกของระบบช่วงล่างนะครับแล้วก็ความเกาะของยางที่มีต่อพื้นผิวแทร็กชั้นดีของสนามช้างนะครับเราจะรู้สึกว่าในจังหวะที่เราเข้าโค้งไปมันค่อนข้างจะเสถียรนะครับในจังหวะเร่งออกตัวเป็นการทำงานของระบบคันเร่งและเครื่องยนต์1,160 ซีซีในจังหวะนี้คือด้วยเครื่องยนต์ที่มีความรุนแรงค่อนข้างมากนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องการวิลลี่คอนโทรลหรืออะไรเนี้ยจะเข้ามาช่วยมากนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเราเปิดคันเร่งแบบไม่ระวังกับรถที่มีความแรงขนาดนี้และน้ำหนักตัวเพียง198ก็คือหน้าลอยนะครับ
สำหรับฟีลลิ่งในตัวนี้ก็คือด้วยความที่เป็นเนกเก็ตการถ่ายเทน้ำหนักอาจจะไม่ได้ทิ้งไว้ด้านหน้ามากนักอาการหน้าลอยเราจะรู้สึกได้เรื่อยๆนะครับในจังหวะที่เร่งออกจากโค้งแบบรุนแรงและการตบเกียร์ถ้าเราตบเกียร์ได้ไม่สมูทพอแต่โชคดีที่โมเดลนี้ให้เกียร์ควิกชิปเตอร์มาเพราะฉะนั้นไม่ว่าขาที่เราเบรกก่อนเข้าโค้งดาวชิปหรือขาอัพชิปเราไม่ต้องใช้คลัตช์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายเมื่อก่อนเราเข้าโค้งเราก็ลดเกียร์มาตุ้มแล้วก็เข้าโค้งไปแล้วออกเราก็เตะเกียร์โดยไม่ต้องบีบคลัตช์นะครับซึ่งต้องบอกว่าการเข้าเกียร์ของรุ่นนี้ก็โดยรวมดีแต่ว่าก็ยังมีจังหวะติดขัดบ้างนะครับตรงนี้ก็คืออาจจะไม่ได้นิ่มนวลมากเหมือนกับบางโมเดลนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเจนใหม่แต่ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมก็คือต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับซึ่งอัตราเร่งคือต้องบอกว่าด้วยเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบใหม่และน้ำหนักตัวที่เบาต้องบอกว่าอัตราเร่งค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับผมก็ถือว่าเรียกได้ว่าสารภาพเลยว่าเกินมือไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันสามารถทำความเร็วไปได้ถึง250เลยนะครับแต่สารภาพตามตรงว่าก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับไปได้แค่220-230ก็ใจฝ่อนะครับอันนี้คือการขับขี่โดยรวมของ Triumph Speed Triple RS ที่เป็นโมเดล Naked นะครับต่อไปมาดูการขับขี่ของ Speed Triple 1200 RR นะครับตัวนี้ด้วยรูปทรงคาเฟ่เลเซอร์ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกว่ามัน track focus มากกว่าด้วยการมีแฟลิ่งหน้าแล้วก็แฮนด์แบบคลิปออนที่งุ้มนะครับพร้อมกับพักเท้าที่มีตำแหน่งสูงกว่า Speed Triple RS นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นจะรู้สึกว่าสรีรศาสตร์ในการขับขี่จะค่อนข้างสปอร์ตนิดนึงนะครับเป็นกึ่งสปอร์ตเลปิก้านะครับถ้าเทียบกับสปอร์ตตัวพันเนาะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างเนกเก็ตกับสปอร์ตเลปิก้าตัวพันนะครับพอเราได้ลองออกไปขับขี่ในสนามช้างซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าผมทำความคุ้นเคยมันได้เร็วกว่า Speed Triple RS ที่เป็นตัว Naked เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับแทร็กสนามช้างมากกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถทำความเร็วได้มากกว่าเพราะว่ามีแฟลิ่งหน้าช่วยตัดลมนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่เป็นกึ่งไฟฟ้าที่มันช่วยเราอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการเข้าโค้งการเบรกการเดินคันเร่งออกจากโค้งตัวนี้คือค่อนข้างจะ track focus มากกว่าเกาะโค้งมากกว่าด้วยช่วงล่างที่adaptive ได้เป็นวงกว้างมากกว่าแล้วก็ด้วยยางที่หนึบมากกว่าแล้วก็สรีรศาสตร์อะไรต่างๆที่เอื้อรับกับสนามช้างนะครับก็คือเรารู้สึกว่าจะไปได้เร็วง่ายกว่าตัว Speed Triple RS โดยสรุปของการใช้งานของ Speed Triple 1200 RS นะครับที่เป็นตัว Naked ตัวนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าใครที่ชอบรถ Naked ที่ตอบสนองการใช้งานได้ทุกวันนะครับเพราะตัวรถไม่ได้หนักเลยแล้วก็ต้องการพลังเครื่องในระดับ Super Naked นะครับต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้คือเป็นรถ Sport Naked Super Naked ที่ควบคุมได้ง่ายเบาขับขี่ง่ายนะครับกับราคาและออปชันที่ให้มาในระดับนี้กับราคา 699,000 เนี่ยถือว่าคือค่อนข้างทำราคาได้ดีเลยนะครับใครที่อยากได้3สูบระดับท็อป Super Naked มีพลังแรงม้าใช้เหลือรถคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับส่วน Speed Triple 1200 RR คันนี้คืออันเนี้ยต้องบอกว่าใครที่เหมาะกับรุ่นนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องการความแตกต่างนะครับและต้องการสมรรถนะของรถสปอร์ตในรูปทรงคาเฟ่เลเซอร์ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าก็อาจจะนิชมาร์เก็ตหน่อยนะครับและก็ต้องการ power ของรถระดับ Super Naked รถสปอร์ตเลปิก้าตัว 1000cc คันนี้สามารถตอบโจทย์อยู่กึ่งกลางระหว่างรถ Super Naked และรถสปอร์ตเลปิก้า 1000cc นะครับเป็นการผสมกันอย่างลงตัวโดยที่ไม่ได้ดรอปในเรื่องสมรรถนะหรือพลังไปมากนักเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตเลปิก้า 1000cc นะครับกับราคาที่ให้มาเมื่อคิดถึงช่วงล่างไฟฟ้าลิน
นะครับ799,000 ก็ต้องบอกว่าแพงกว่าตัว Naked อยู่ประมาณแสนกว่าบาทแต่กับช่วงล่างไฟฟ้าตัวนี้โหมดการขับขี่แบบ Race Track ที่เพิ่มเติมเข้ามาต้องบอกว่าก็ค่อนข้างคุ้มในระดับหนึ่งถ้าคุณเป็นคนชอบรถคาเฟ่เลเซอร์ตัวเนี้ยแทบจะไม่มีคู่เปรียบในตลาดหรือมีคู่เปรียบน้อยมากนะครับคือถ้าคุณเป็นคนชอบคาเฟ่เลเซอร์ที่มีสมรรถนะของ Super Naked หรือ Sport Replica คันนี้น่าจะใช่สำหรับคุณวันนี้ Moto Moment ขอลาไปก่อนกับรีวิว Speed Triple รุ่นใหม่ล่าสุด 1200RR และ 1200RS สวัสดีครับ